สวัสดีค่ะกวางนะคะวันนี้เราก็พบกันอีกครั้งค่ะกับ Ask อาจารย์แอนดรูนะคะคำถามข้อแรกนะคะตลาดการเงินคืออะไรและตลาดทุนคืออะไร What is money market and capital market So let's start with the money market. The way you should think about it is money market is short-term market, capital market is long-term. That's the first way to think about it. ค่ะตลาดการเงินนะคะก็คือตลาดเงินค่ะก็จะมีช่วงระยะเวลาที่สั้นคือเป็นแบบ short term คือระยะเวลาภายใน1ปีค่ะส่วนตลาดทุนเนี่ยนะคะจะมีเป็นช่วงเวลาที่ระยะยาวค่ะนั่นก็คือเกิน1ปีขึ้นไปนั่นเอง So for the money market, basically it's banks in particular that are constantly needing to borrow and also wanting to lend. Nothing's ever perfectly matched. So they're always borrowing and lending to each other. And so those are what's called interbank lending. So a big part of the money market is just money going back and forth between the banks. ซึ่งในตลาดเงินเนี่ยนะคะก็จะเป็นการที่ธนาคารค่ะให้ยืมแล้วก็ยืมเงินจากธนาคารด้วยกันนั่นเองระหว่างกันนะคะหรือเรียกว่า interbank ก็คือการยืมเงินระหว่างธนาคารซึ่งมันจะมีความที่ว่าบางช่วงก็จะขาดแคลนบางช่วงก็จะมีเยอะเพราะฉะนั้นก็จะมีการผัดกันยืมผัดกันใช้กันค่ะ So there are other money market instruments, meaning very short-term instruments issued by companies, like bills of exchange and things like that. These are short-term borrowings that companies do. And so that's one part of the money market that's related not to banks, but companies trying to get short-term money. So they get from the bank, right? They'll get from the bank or they'll do issue a bill of exchange, which is a very short-term note to the public. So is it similar to the bond or? It's similar, but it's very short term. โอเคซึ่งก็นอกจากทางธนาคารแล้วนะคะก็จะมีทางพวกบริษัทต่างๆเนี่ยค่ะเวลาต้องการเงินที่จะนำมาใช้ในบริษัทเองเนี่ยนะคะก็จะมีการที่จะ issue bill of exchange นะคะก็คือ BE โอเคค่ะก็มีคล้ายๆกับพันธบัตรค่ะแต่ว่าจะมีระยะเวลาที่สั้นกว่าก็คือภายใน1ปีนั่นเองหรือน้อยกว่า1ปีนั่นเองนะคะเป็นการยืมเงินในที่ต่างๆมาแล้วก็นำมาใช้หมุนเวียนในบริษัทค่ะ You're learning a lot too, huh? Yeah. So the other one is capital market. Well, a company really will finance itself with two things. The owner's equity or shareholders' equity and long-term borrowing from the bank or from the public. But just call it long-term borrowing or from equity. That's the only two main ways that companies finance themselves, and that's the capital market. ซึ่งในตลาดทุนนะคะเมื่อพูดถึงตลาดระยะยาวทางบริษัทเนี่ยค่ะก็สามารถหาเงินที่นำมาหมุนเวียนในบริษัทเนี่ยได้ทั้ง2ทางด้วยกันนั่นก็คือทางแรกนะคะเป็นการยืมเงินระยะยาวอาจจะยืมมาจากธนาคารหรือเป็นการissue stock หรือบอนต่างๆนั่นเองค่ะส่วนอย่างที่2นะคะก็คือการใช้ส่วนของเจ้าของที่มีอยู่ก็คืออาจจะเป็นเงินของผู้ลงทุนของที่สร้างบริษัทขึ้นมาเองอย่างเงี้ยค่ะ And the majority of the funding of companies comes from equity. The money that investors are putting into the company. And then it's a smaller amount that's coming from borrowing. ซึ่งเงินส่วนใหญ่นะคะที่นำมาหมุนเวียนในบริษัทเนี่ยจะเป็นเงินที่มาจากส่วนของเจ้าของหรือนักลงทุนที่นำเงินมาลงทุนกับบริษัทค่ะส่วนแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เป็นส่วนน้อยนะคะก็จะเป็นพวกการยืมเงินระยะยาวจากทางธนาคารหรือทางข้างนอกนั่นเองค่ะAnd that's the reason why the stock exchange in Thailand, the stock exchange of Thailand, is such a huge component of the capital market because that's where all the big companies are going to raise their equity. The owners have equity and then the public has equity and they trade it through the stock market. And that stock market is part of the overall capital market. ก็คือว่าตลาดหุ้นนั่นนะคะก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยู่ในทางตลาดทุนค่ะเนื่องจากว่าบริษัทต่างๆเนี่ยนะคะจะได้มีการนำเงินจากทางตลาดหุ้นหรือทาง Stock Exchange นั่นนะคะนำเงินมาลงทุนเวลาเหมือนมีการ issue ต่างๆแล้วมีการเรียกเงินออกมาในการซื้อขายหุ้นนะคะก็สามารถนำเงินพวกนี้มาลงทุนในบริษัทได้ And the other thing is that the regulator in Thailand, the SEC, is the one that's trying to make sure that these markets function without bad behavior of people ripping each other off, that it's a fair market. And if the SEC is successful in that, then the capital market is a smoothly functioning market, and Thailand's is pretty smooth. ค่ะ SEC นะคะหรือกลตเนี่ยนะคะก็จะพยายามดูแลค่ะว่าทางตลาดทุนตลาดหุ้นต่างๆเนี่ยค่ะมีการเขาเรียกว่ามีการ
behavior ที่ค่อนข้างดีมีพฤติกรรมที่ค่อนข้างโอเคค่ะบริษัทต่างๆไม่มีการแบบว่าแกล้งกันหรือโกงกันนั่นเองนะคะเพราะว่าเขาอยากให้ทางตลาดทุนและตลาดหุ้นนะคะมีการฟังก์ชันค่อนข้างดีนี่ค่ะ Good โอเคแล้ววันนี้นะคะเราก็สามารถตอบคำถามนี้ได้แล้วค่ะว่าตลาดเงินและตลาดเงินและตลาดทุนคืออะไรนะคะอาจารย์อนุก็ได้ตอบเราเรียบร้อยค่ะ